กันด้านหน้านะด้านหน้าค่ะด้านหน้านะใหญ่ได้เลย ไอ้ข้าวผัดแดงนี่คือข้าวผัดโบราณใช่ไหมคะไปกินขอบคุณค่ะใช่ค่ะชิมก่อนชิมน้ำก่อนนะครับ